ชุดนี้เป็นชุดฝากผสมนะครับ อัปเดตให้เสียไก่หน่อยนะครับ ชุดฝากผสมของเสียไก่นะแม่นี้เสียไก่ซื้อจากผมไปแล้วก็กลับเอามาฝากผสมอีกทีนะครับชุดนี้เป็นลูกสาพายุนะครับเกิด6 ตัวนะครับได้6 ตัวนะครับสมบูรณ์แข็งแรงนะครับเสียสมบูรณ์แข็งแรงครับตัวผู้น่าจะ3 ตัวนะครับที่นี่แน่นี่2 ตัวนี้ชัดเจนนะครับน่าจะ3 ตัวนะ